รับน้องๆที่อยากจะเข้ารอบหนึ่งนะครับ ค่ะ ก็ นอกจากหน้าตาดีอย่างเราแล้วต้องทำไงอีก ได้หน้าตาดีขนาดนั้นครับอาจารย์ทำพอร์ตให้เป็นตัวเองโอ้โห อุ้ยอะไร อาจารย์บอกว้าว ว้าว อาจารย์ที่นวัตนะคะ ค่ะเป็นยังไงคะเป็นนางสาวไทยหนูเกิดปีพศอะไรนะปักกี้ เปิด2546ครับผม อาจารย์ตอน2546นี่อาจารย์เขาเป็นนางสาวไทยตอน2555ตอนนั้นหนูกี่ขวบ ตอนนั้น 10 กว่าขวบ10 กว่าขวบ9 ขวบประกวดไอ้นี่แหละ The Voice Kids อย่าง อ๋อยังประกวด The Voice Kids กี่ขวบ 12ครับ นี่แหละค่ะ อาจารย์ของเราไม่ธรรมดานะคะ มีทั้งนางสาวไทยแล้วก็มีทั้งอาจารย์ไทยแท้ อันนี้นางสาวไทย ส่วนอันนี้อาจารย์ไทยแท้ ไทยเดิม แล้วนี่ล่ะไทยเดิม แล้วนี่อะไร สื่อมวลชนไง อาจารย์ไม่ได้กดอัดปะ กดอัดนี่ไงลูก กดอัดอยู่